ระอาทิตย์เนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่สูงแค่ไหนแต่ในท้ายที่สุดมันก็กลับลงสู่พื้นดินก็เหมือนกับคนเรานะไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติไม่มีใครอยู่เหนือใครในโลกนี้หรอกนะอยู่กับทุกความจริงที่